ขอกราบสวัสดีแฟนรักแฟนมวยทุกคนกันด้วยนะครับผมนะพบกับผมนะลูกชิ้นคนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมนะผมคัดมาให้แล้วนะครับผม6คู่เน้นๆเต็งๆนะครับผมนะในศึกวัน125นะครับผมนะประจำวันศุกร์ที่19กันยายนนี้นะครับผมก่อนจะไปฟังวิเคราะห์มวยนะครับผมนะถ้าใครยังไม่มีกลุ่มนะครับผมนะสามารถมาเข้ากลุ่มกับผมได้นะครับผมเป็นกลุ่มไปพูดคุยกันนะครับผมนะมีแนวทางให้ทุกคู่นะครับผมนะมีไลฟ์สดให้ดูทุกคู่ด้วยนะครับผมนะตอนนี้มีแจกแก้วฟรีกับหมวกกับเสื้อด้วยนะครับผมนะถ้าใครสนใจมารับได้เลยนะครับผมถ้าเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมนะเรามาดูกันที่คู่6เลยนะครับผมนะก้องชัยนะครับผมนะพบกับวอเตอร์นะครับผมก้องชัยนะครับผมนะเป็นมวยฝีมือจัดจ้านนะครับผมนะแข้งซ้ายคมจังหวะฉลาดนะครับผมนะออกได้แม่นยำนะครับผมวอเตอร์บูดีนะครับผมนะกดดันคู่ต่อสู้ต่อเนื่องนะครับผมนะอาวุธแรงนะครับผมนะหมัดศอกคมจัดนะครับผมคู่นี้นะครับผมมองไปทางด้านก้องชัยนะครับผมนะคุมจังหวะได้นะครับผมนะตัดเกมได้เปรียบนะครับผมแต่ถ้าบี้วงในยาวๆนะครับผมนะจะได้เปรียบในแรงปะทะนะครับผมต่อไปเรามาดูทางด้านของคู่ที่7นะครับผมนะ EQ ซังนะครับผมนะพบกับกำหมัดทองนะครับผม EQ ซังนะครับผมนะเป็นมวยเก่าอาวุธหลากหลายนะครับผมนะเข่าดีเตะแรงนะครับผมกำปัดทองสดใหม่นะครับผมนะสภาพร่างกายแข็งแกร่งบี้วงในได้ดีนะครับผมคู่นี้นะครับผมนะผมมองไปทางด้านของ EQ ซังนะครับผมนะ EQ ซังมีประสบการณ์ที่ดีกว่าสามารถคุมเกมได้แน่นอนครับผมต่อไปเรามาดูทางด้านของคู่ที่8นะครับผมนะอานนท์นะครับผมนะพบกับเจอานีนะครับผมอานนท์นะครับผมนะออกหมัดชุดเร็วนะครับผมนะออกอาวุธได้รวดเร็วนะครับผมนะเข้าถึงตัวเร็วนะครับผมเจอานีมีสภาพร่างกายที่ใหญ่กว่านะครับผมนะได้เปรียบเรื่องระยะนะครับผมนะเตะยาวศอกอันตรายนะครับผมคู่นี้นะครับผมนะผมมองไปทางด้านของอานนท์นะครับผมนะน่าจะใช้ความเร็วเป็นประโยชน์นะครับผมนะเข้าถึงตัวแน่นอนครับผมต่อไปเรามาดูทางด้านของคู่ที่10บ้างนะครับผมนะเพชรนินมังกรนะครับผมนะพบกับเพชรนายานะครับผมเพชรนินมังกรนะครับผมนะมวยเข่าฝีมือครบเครื่องนะครับผมนะเตะซ้ายแรงยืนระยะได้ดีนะครับผมเพชรนายานะครับผมนะเป็นมวยบู๊เปิดเกมแรงนะครับผมนะวงในเหนียวแน่นหมัดศอกอันตรายนะครับผมคู่นี้นะครับผมให้ไปทางด้านของเพชรนินมังกรนะครับผมนะท่าแรกกันยาวๆนะครับผมนะเพชรนินมังกรเกมรับดีกว่านะครับผมนะคุมจังหวะได้เปรียบนะครับผมเรามาดูทางด้านของคู่11นะครับผมนะศักดิ์ศรีนะครับผมนะพบกับโลแก่นสารนะครับผมศักดิ์ศรีนะครับผมนะเป็นมวยจังหวะฝีมือดีนะครับผมนะแข้งซ้ายดีคุมจังหวะวงนอกได้เก่งนะครับผมแก่นสารนะครับผมนะบู๊ดุดันเดินเร็วนะครับผมนะกดดันแรงนะครับผมนะหมัดศอกทำงานไวนะครับผมคู่นี้นะครับผมมองไปทางด้านโลแก่นชานนะครับผมถ้าเปิดเกมแรกนะครับนะโลแก่นได้เปรียบแน่นอนนะครับผมนะเพราะอาวุธหนักกว่านะครับผมมาดูทางด้านคู่เอกนะครับผมนะเสมาเพชรนะครับผมนะพบกับเอรุตออฟมานอสนะครับผมเสมาเพชรนะครับผมนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับผมนะเข่าดีแข้งซ้ายคมนะครับผมนะเกมรับเหนียวแน่นนะครับผมนะแต่ช่วงหลังออกอาวุธได้ช้านะครับผมเอซดนะครับนะสดใหม่แรงปะทะดีนะครับผมเดินกดดันได้ตลอดนะครับนะทั้งศอกทั้งหมัดแรงนะครับผมนะแรงปลายยังไม่มีตกนะครับผมคู่นี้นะครับผมมองไปทางด้านของเอซุดนะครับนะสภาพร่างกายหนากว่านะครับนะถ้าเข้าถึงตัวแล้วอันตรายมากครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมนะ6 คู่นี้เต็งๆนะครับผมนะถ้าใครชอบใครมากสามารถมาตามผมที่หน้าโปรไฟล์ได้นะครับผมนะผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมนะแล้วมาเจอกันต่อที่คลิปหน้าครับผม